เปลี่ยนจะเป็นตัวที่จะทำให้ชิ้นงานที่เราพิมพ์เนี่ยออกมาดีหรือไม่ดีเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตั้งค่าในส่วนของโปรแกรมด้วยนะครับอันนี้ก็ปริ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ยากนะครับสำหรับการใช้งานของตัวเครื่อง MegaPie P2 นะครับตัวฐานพิมพ์เป็นแบบแม่เหล็กด้วยนะครับเป็นแบบ flexible นะครับทำให้ชิ้นงานหลุดออกมาอย่างง่ายดายนะครับ